ช่องแคบมะละกาเป็นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญมาตั้งแต่สมัยอาณานิคมจนกระทั่งในปัจจุบันเรือบรรทุกสินค้ารวมถึงเรือบรรทุกน้ำมันใช้ช่องแคบมะละกาเป็นทางผ่านไปมาระหว่างฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรอินเดียทำให้เกิดเมืองท่าที่สำคัญขึ้นหลายแห่งเช่นเมืองท่าสิงคโปร์ซึ่งสร้างรายได้มหาศาลให้แก่ประเทศอย่างไรก็ตามปัญหาความแออัดและปัญหาโจรสลัดที่โจมตีเรือสินค้ารวมไปถึงความเป็นไปได้ของปัญหาการก่อการร้ายของกลุ่มติดอาวุธต่างๆในทะเลจีนใต้ไปจนถึงช่องแคบมะละกาได้สร้างความกังวลให้นานาชาติที่ต้องใช้เส้นทางเดินเรือดังกล่าวโครงการท่าเรือน้ำลึกทวายจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการขนส่งสินค้าจากแผ่นดินใหญ่ไปยังภูมิภาคอื่นๆของโลกโดยได้รับการสนับสนุนจาก 5 ประเทศสมาชิกของยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิรวดีเจ้าพระยาแม่น้ำโขงซึ่งประกอบด้วยประเทศกัมพูชาลาวพม่าเวียดนามและไทยรวมถึงประเทศจีนซึ่งเป็นผู้อยู่เบื้องหลังที่สำคัญของโครงการนี้วารสาร The Economist ออนไลน์ได้ตีพิมพ์บทความเกี่ยวกับการแข่งขันของประเทศต่างๆในภูมิภาคที่ต้องการทำให้ประเทศเป็นศูนย์กลางการขนส่งสินค้าทางเรือว่าสิงคโปร์ไม่จำเป็นต้องกังวลว่าจะสูญเสียรายได้จากการที่มีท่าเรือถวายเพิ่มขึ้นอีกแห่งหนึ่งโดยเปรียบเทียบการดำเนินงานของท่าเรือในประเทศจีนและท่าเรือน้ำลึกถวายของพม่าว่ามีความใกล้เคียงกันเนื่องจากวัตถุดิบในการผลิตจากต่างประเทศจะถูกขนส่งมายังท่าเรือเพื่อนำไปผลิตเป็นโทรทัศน์หรือประกอบเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆก่อนที่จะถูกส่งออกไปขายอย่างต่างประเทศอีกครั้งขณะที่ท่าเรือของสิงคโปร์นั้นจะเป็นท่าเรือสำหรับเปลี่ยนถ่ายสินค้าซึ่งเรือต่างๆจะขนตู้คอนเทนเนอร์ที่บรรจุสินค้ามาอย่างท่าเรือก่อนที่จะถ่ายสินค้าเหล่านั้นไปยังเรือลำอื่นๆที่มีจุดหมายปลายทางแตกต่างกันไป